เล่นรับเชิญของพี่หลิงกับน้องออมด้วยอะไรเงี้ยใช่ค่ะใจจากใจสลักว่าเป็นเพียงเธอแล้วเราก็เหมือนเราคุกคีกับเขาเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเคมีที่แบบน่ารักมากๆมันไม่ใช่แค่ความรักอะแต่มันเป็นเรื่องของแบบพาร์ทเนอร์ในการทำงานที่เขาอะเป็นห่วงกันจริงๆดูแลกันจริงๆอย่างบางทีเราเห็นพี่หลิงอะเขาก็จะถามหาน้องออมตลอดเลยว่าน้องมาหรือยังอะไรเงี้ยน้องออมมาไหนมาก็จะแบบฮายพลังบวกใส่ทุกคนคือแบบเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเอ้ยเราได้คุกคีแล้วได้เห็นมวลอะไรบางอย่างที่มันแบบมันน่ารักอะไร I've known longer because we're like the same age. She's very nice. She's like the nicest. Thank you. She's like the nicest and ก็บอกในชั้นโชว์ของ she smiles a lot. Piling is so tey. She's so handsome. She's cool. She's like the big sister that everyone's asking for. You know? But is like the little baby one that always makes everyone happy and like make everyone smile. That's